ค่ะคุณผู้ชมนะคะไปดูความเคลื่อนไหวการเมืองของปากีสถานกันหน่อยนะตั้งแต่ที่มีการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้วปรากฏว่าผู้สมัครอิสระที่มีความเชื่อมโยงกับพรรคของอิบรอนข่านนะคะอดีตผู้นำของปากีสถานเนี่ยได้รับเลือกตั้งเข้ามาคือคะแนนที่นั่งเนี่ยมากที่สุดแต่ไม่สามารถในการจัดตั้งรัฐบาลได้แต่ว่าล่าสุดนี้ดูเหมือนว่าจะมี2 พรรคการเมืองใหญ่ของปากีสถานเนี่ยมีการบรรลุข้อตกลงร่วมกันก็คือนายพิลาวันบุตโตบุตรชายของอดีตผู้นำของปากีสถานในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนปากีสถานนะคะมีการแถลงข่าวยืนยันการบรรลุข้อตกลงกับรัฐบาลพรรคสันนิบาตมุสลิมปากีสถานนาวาสของนายเชบัสชาริฟนะคะซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นน้องชายของอดีตผู้นำของปากีสถานขณะเดียวกันเนี่ยยังบอกด้วยว่าเดี๋ยวทั้ง2 พรรคเนี่ยจะมีการเสนอชื่อนายอาชิฟอาลีซาดามีเขานี้ให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของปากีสถานขณะเดียวกันตัวของชาบัสเองเนี่ยคนนี้เคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีช่วงประมาณปี65ถึงปี66มาก่อนที่จะมีการยุบสภาแล้วก็ก่อนที่จะมีการจัดตั้งการเลือกตั้งทั่วไปด้วยค่ะครับไปดูความเคลื่อนไหวการเมืองในประเทศโคลอมเบียกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติหรือว่า ELN ซึ่งเป็นกองกำลังฝ่ายซ้ายขนาดใหญ่ที่สุดของโคลอมเบียได้มีการประกาศถอนตัวออกจากการเจรจารอบที่6ซึ่งกำลังเกิดขึ้นที่กรุงฮาวาน่าเมืองหลวงของคิวบานะครับก็บอกว่าจนกว่ารัฐบาลโคลอมเบียของประธานาธิบดีกุสตาโวเปโตรจะรักษาคำมั่นสัญญาทั้งนี้การที่รัฐบาลท้องถิ่นในภูมิภาคนาริโยทางตะวันตกเฉียงใต้ของโคลอมเบียประกาศการเจรจาเองโดยตรงกับตัวแทนนักรบ ELN ในพื้นที่สร้างความไม่พอใจและความวิตกกังวลให้กับสำนักงานใหญ่ของ ELN ซึ่งมองว่าจะเป็นการสูญเสียการควบคุมและจะทำให้การเจรจาในภาพรวมยากยิ่งขึ้นขณะที่รัฐบาลโคลอมเบียนั้นยังไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการโคลอมเบียและทางด้าน ELN เพิ่งเห็นชอบขยายระยะเวลาหยุดยิงออกไปอีกอย่างน้อย180 วันนับตั้งแต่6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยรัฐบาลโคลอมเบียชุดปัจจุบันนั้นฟื้นการเจรจากับ ELN เมื่อปี 2565 ตามนโยบายสันติภาพอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อยุติสงครามกลางเมืองซึ่งยืดเยื้อมานานเกือบ60 ปีฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่า 450,000 คนครับอีกหนึ่งประเด็นเรื่องของความรุนแรงนะคะที่เกิดขึ้นที่ระหว่างดีอาร์คองโกกับรวันดานะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเรื่องของการสู้รบกันระหว่างทหารดีอาร์คองโกกับกองกำลัง M23 คือหลายฝ่ายก็กังวลว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบแล้วก็อาจจะสร้างผลกระทบให้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างแอฟริกาใต้ยูกันดาแทนซาเนียแล้วก็มาลาวีล่าสุดนี้ค่ะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็มีมติใช้มาตรการปิดล้อมอาวุธหรือแม้กระทั่งเรื่องของการแบนการเดินทางอายัดทรัพย์สินนะคะกับสมาชิกระดับแกนนำ6 คนจากกองกำลังติดอาวุธ5 แห่งที่อยู่ที่ดีอาร์คองโก2 รายชื่อที่ถูกคว่ำบาตรเนี่ยปรากฏว่าเป็นสมาชิกระดับสูงของกองกำลังติดอาวุธ M23 และก็กองกำลังประชาธิปไตยเพื่อการปลดปล่อยรวันดาแล้วก็หลายคนก็มองแบบนี้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขามีความเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยให้การสนับสนุนแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการที่อาจจะมีการพูดถึงเรื่องของการเจรจามันดูเหมือนว่าจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ประชาชนก็เลยออกมาเดินขบวนไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านสหรัฐอเมริกาหรือว่ารวันดารวมไปถึงกองกำลัง M23 ด้วยค่ะไปดูความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นเจ้าชายวิลเลียมเจ้าชายแห่งเวลส์ทรงออกแถลงการณ์นะครับเรียกร้องให้อิสราเอลนั้นยุติการสู้รบในฉนวนกาซาทันทีโดยพระองค์ระบุว่าพระองค์ยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับต้นทุนมนุษย์ที่เลวร้ายของความขัดแย้งในตะวันออกกลางนับตั้งแต่กลุ่มฮามาสนั้นเนี่ยก่อเหตุเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมซึ่งทำให้ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากและพระองค์ก็ทรงเหมือนคนอื่นๆจำนวนมากที่ต้องการเห็นการยุติการสู้รบโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทางด้านเจ้าชายวิลเลียมนั้นเนี่ยปัจจุบันพระชนมายุ 41 พรรษาทรงออกแถลงการเรียกร้องให้ยุติการสู้รบในฉนวนกาซาเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่เซอร์เคียร์สตาร์เมอร์หัวหน้าพรรคเลเบอร์หรือว่าพรรคแรงงานในอังกฤษเรียกร้องให้หยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมทันทีเช่นเดียวกันในขณะที่กองทัพอิสราเอลนั้นยังคงโจมตีฉนวนกาซาอย่างหนักนะครับด้านอีลอนเลวีโฆษกรัฐบาลอิสราเอลออกแถลงการภายหลังเจ้าชายวิลเลียมได้มีการออกแถลงการนะครับบอกว่าชาวอิสราเอลก็ต้องการเห็นการสู้รบยุติลงโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และจะเป็นไปได้ทันทีถ้ากลุ่มฮามาสนั้นปล่อยตัวประกันที่เหลืออีก134 คนออกมาทั้งหมดและกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มฮามาสที่ขู่จะก่อเหตุรุนแรงซ้ำรอยวันที่ 7 ตุลาคมนั้นถูกยุบไปนอกจากนั้นโฆษกรัฐบาลอิสราเอลยังกล่าวด้วยว่ารัฐบาลอิสราเอลมีความชื่นชมเจ้าชายวิลเลียมเจ้าชายแห่งเวลที่ทรงออกมาเรียกร้องให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันและพวกเรายังจำได้ที่พระองค์ทรงออกแถลงการประณามกลุ่มฮามาสที่ก่อการร้ายแรงและทรงยืนยันว่าอิสราเอลมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตนเองสำหรับแถลงการล่าสุดของเจ้าชายวิลเลียมทรงเรียกร้องให้ยุติการสู้รบในฉนวนกาซาทันที
ออกโดยกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษซึ่งได้รับการชื่นชมจากรัฐบาลอังกฤษอย่างมากโดยกล่าวว่ามาตรการของพระองค์ที่ทรงเรียกร้องให้ยุติการสู้รบในฉนวนกาซานั้นอยู่บนเส้นทางเดียวกับจุดยืนของรัฐบาลอังกฤษครับซึ่งตอนนี้เนี่ยครับถ้าดูจากตัวเลขการสูญเสียในฉนวนกาซานั้นมีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้วมากกว่า 29,000 คนด้วยกันครับนอกจากจำนวนผู้ที่เสียชีวิตนะคะในฉนวนกาซาเนี่ยยังมีกลุ่มคนนะที่ต้องการความช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องของการส่งมอบทางอาหารหรือแม้กระทั่งเรื่องของไฟฟ้าน้ำประปาเองก็ตามคือถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยนับตั้งแต่ช่วงที่มีการเปิดปฏิบัติการระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสกองกำลังของอิสราเอลเนี่ยได้มีการสั่งให้พลเรือนชาวปาเลสไตน์เนี่ยประมาณ1,100,000 คนออกจากทางตอนเหนือของกาซาแล้วก็ไปอยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาแทนแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าเมื่อย้ายหรือว่าไปอยู่รวมๆกันแล้วเนี่ยแต่ว่าความช่วยเหลือการส่งมอบทั้งอาหารปัจจัยต่างๆมันไม่เพียงพอหนึ่งในปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของการขาดแคลนอาหารนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาหนึ่งในหน่วยงานนั้นก็คือโครงการอาหารโลกคือพยายามที่จะมีการส่งอาหารเข้าไปช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องแต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจากการเปิดเผยของบุคคลหรือว่าทีมงานของโครงการอาหารโลกเนี่ยบอกว่าพยายามจะส่งรถบรรทุก10 คันเข้าไปช่วยเหลือในแต่ละวันแต่ว่าช่วงวันที่18 กุมภาพันธ์เนี่ยปรากฏว่าขบวนรถเมื่อเข้าไปถึงจุดใกล้ตรวจหรือว่าจุดตรวจตรงนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มคนเนี่ยพยายามที่จะปีนขึ้นมาบนรถบ้างมีประชาชนที่เขาหิวโหยเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือพอเข้าไปในเมืองกาซาซิตี้ก็เจอกับเสียงปืนเจอกับเรื่องของเสียงระเบิดต่างๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงความตึงเครียดที่มันสูงขึ้นส่วนในเมืองข่านยูนิสทางตอนใต้หรือว่าเมืองเดอีอัลบาลาทางตอนกลางปรากฏว่ารถบรรทุกหลายคันเนี่ยถูกปล้นมีคนขับถูกทุบตีคือเจ้าหน้าที่ของโครงการอาหารโลกบอกแบบนี้ว่าวันนี้อาหารน้ำสะอาดเนี่ยขาดแคลนอย่างไม่น่าเชื่อหลายคนเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนมากแล้วก็วันนี้เองเนี่ยสาเหตุการเสียชีวิตนะคะพบว่าเด็กอายุต่ำกว่า2 ปีเนี่ยมีภาวะขาดอาหารเฉียบพลันด้วยค่ะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ ได้มีการพิจารณาคดีที่เริ่มขึ้นตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาหลังได้รับคำขอจากสหประชาชาติเกี่ยวกับยึดครองดินแดนปาเลสไตน์ของอิสราเอลนะครับซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยมี52 ประเทศนั้นร่วมเป็นสักขีพยานประเทศส่วนใหญ่นั้นก็ออกมาเรียกร้องเนี่ยให้อิสราเอลนั้นยุติการยึดครองพื้นที่ของปาเลสไตน์นะครับมีเพียงสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่ออกมาปกป้องอิสราเอลนะครับแล้วก็ล่าสุดนั้นริชาร์ดวิเซกซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายกระทรวงต่างประเทศสหรัฐนั้นเนี่ยได้กล่าวในศาลว่าศาลเนี่ยไม่ควรมีความเห็นให้อิสราเอลเนี่ยมีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องถอนตัวออกจากดินแดนยึดครองในทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขภายใต้การกรอบทำงานที่จัดตั้งขึ้นความเคลื่อนไหวก็ตามที่นำไปสู่การถอนตัวของอิสราเอลออกจากเวสต์แบงก์และฉนวนกาซาจำเป็นต้องถึงคำนึงถึงความปลอดภัยที่แท้จริงของอิสราเอลนายริชาร์ดวิสเล็กนั้นเนี่ยบอกว่าเราทุกคนเนี่ยได้รับการเตือนถึงความต้องการด้านความปลอดภัยเหล่านั้นจากเหตุการณ์7 ตุลาคมและสิ่งนี้ยังดำเนินอยู่การโจมตี7 ตุลาคมและความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในฉนวนกาซาตอกย้ำความมุ่งมั่นของสหรัฐที่จะบรรลุสันติภาพขั้นสุดท้ายอย่างเร่งด่วนโดยสรุปแล้วถือเป็นสิ่งสำคัญที่ศาลต้องคำนึงถึงความสมดุลจากคณะมนตรีความมั่นคงและสมัชชาใหญ่ได้พิจารณาไปแล้วนี่เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้เกิดโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับสันติภาพที่ยั่งยืนขณะที่ตัวแทนจากอียิปต์และประเทศที่มีบทบาทสำคัญในการเจรจาระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ทางด้านจัดมินมูซาที่ปรึกษากฎหมายแห่งกระทรวงต่างประเทศอียิปต์ก็บอกว่าการยึดครองที่เป็นอยู่ในตอนนี้เป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องผลที่ตามมาของการยึดครองยืดเยื้อของอิสราเอลนั้นชัดเจนจะไม่เกิดสันติภาพไม่เกิดความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองมันก็เกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีการสนับสนุนหลักนิติธรรมนะคือทุกชาติเนี่ยต้องการให้อิสราเอลเนี่ยถอนทหารออกจากฉนวนกาซารวมถึงในเวสต์แบงก์ที่พวกคุณไปยึดครองปาเลสไตน์เนี่ยแต่สหรัฐอเมริกานั้นคัดค้านบอกว่าถ้าเมื่อไหร่อิสราเอลถอนออกมานั้นเนี่ยทำให้อิสราเอลไม่มีความปลอดภัยนะทุกฝ่ายก็มองว่านี่สหรัฐอเมริกานั้นก็สนับสนุนเนี่ยให้ทางด้านอิสราเอลนั้นเนี่ยทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับก็คือการเข้าไปยึดครองโดยผิดกฎหมายนั่นเองครับขณะเดียวกันนะคะก่อนหน้านี้ที่ผู้นำอิสราเอลอย่างเบนจามิน เนทันยาฮูเนี่ยออกมาประกาศเรื่องของแผนไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งองค์กรในการปกครองปาเลสไตน์ในท้องถิ่นคือก่อนหน้านี้เนี่ยพยายามจะบอกว่าให้ผู้นำในท้องถิ่นปาเลสไตน์เนี่ยเป็นคนปกครอง
กลุ่มในพื้นที่ด้วยตัวเองที่ไม่ใช่คนที่ไปข้องเกี่ยวกับกลุ่มฮามาสล่าสุดนี้นะคะกองกำลังป้องกันประเทศของอิสราเอลเนี่ยเริ่มเดินหน้าในการจัดตั้งองค์กรปกครองปาเลสไตน์ในท้องถิ่นเพื่อแทนที่กลุ่มฮามาสโดยเริ่มนำร่องเนี่ยที่ย่านซายตุนของกาซาซิตี้นะคะแม้ว่าจะไม่ได้บอกว่าคนที่เริ่มมาเป็นผู้นำชุมชนชาวปาเลสไตน์คนนี้เป็นใครนะหรือว่าชื่ออะไรในการดูแลแต่ละพื้นที่แต่นักวิเคราะห์เนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ว่ามีความเป็นไปได้ที่ผู้นำชุมชนชาวปาเลสไตน์เนี่ยหันมาให้ความร่วมมืออย่างเปิดเผยแล้วก็อาจจะเป็นฝ่ายเดียวกับอิสราเอลแล้วบางทีกลุ่มคนเหล่านี้ที่เอาตัวของตัวเองเนี่ยมาเป็นผู้นำของชาวปาเลสไตน์เนี่ยอาจจะตกอยู่ในความเสี่ยงก็เป็นไปได้ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะอิสราเอลก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าร่วมการประชุมอีกครั้งหนึ่งที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสคือเป้าหมายก็ต้องการที่จะรักษาเรื่องของข้อตกลงเรื่องของตัวประกันแต่ว่าวันนี้ยังคงจะต้องดูความคืบหน้าอยู่ว่าการเจรจาของอียิปต์กับกลุ่มฮามาสนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ